ธเจ้ากล่าวเตือนภิกษุทั้งหลายให้พึงระลึกถึงเสมอว่าความตายจะปรากฏแก่บุคคลทั้งหลายแม้อยู่บนบกอยู่ในน้ำหรืออยู่ในอากาศไม่มีที่ใดเลยที่จะเว้นว่างสำหรับผู้ที่ไม่ถึงความตายเลยกระทั่งการดำเนินชีวิตในปัจจุบันขณะความตายก็มาถึงได้พระพุทธเจ้าตรัสสอนแก่หมู่ภิกษุให้พิจารณาความตายว่าความตายนั้นจะมาถึงแม้ขณะที่เคี้ยวข้าวคำหนึ่งกลืนกินแม้ขณะที่หายใจเข้าและหายใจออกหรือหายใจออกแล้วหายใจเข้าความตายในทางพระพุทธศาสนาหมายถึงการทอดทิ้งร่างกายไว้หรือการสิ้นชีวิตในภพหนึ่งการสิ้นลมหายใจความขาดศูนย์ของชีวิตในภพหนึ่งการที่ร่างกายแตกสลายไปการไม่มีความเคลื่อนไหวของร่างกายอวัยวะทุกส่วนหยุดทำงานมรณะคือความตายจุติเคลื่อนไปความขาดแห่งชีวิตอินทรีย์จากหมู่สัตว์นั้นๆปุถุชนคนทั่วไปที่ยังหนาแน่นไปด้วยกิเลสจะมองเห็นแต่ความตายของผู้อื่นและถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่ไม่เคยคิดอย่างจริงๆจังๆว่าความตายในรูปแบบต่างๆนั้นอาจจะมาสู่ตนเองได้ในทุกขณะจิตเมื่อจิตตั้งอยู่บนความประมาทชีวิตจึงตกอยู่ในวังวนของความทุกข์และถูกโลกนี้ปิดบังไว้ให้มองไม่เห็นความทุกข์นักปฏิบัติพระกรรมฐานเมื่อเจริญสมถภาวนาจนมีสมาธิและมีจิตตั้งมั่นจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวก็จะรู้จักกับความสุขและเมื่อเจริญวิปัสสนาต่อจากสมถะจิตของเราจะเริ่มเห็นทุกข์นานาชนิดหมุนเวียนกันเข้ามาในกายและในใจตลอดเวลาการเห็นด้วยปัญญาว่าโลกนี้เต็มไปด้วยปัญหาผู้คนเต็มไปด้วยความทุกข์โลกไม่เที่ยงมันเคลื่อนไปเรื่อยๆปัญหาก็เกิดขึ้นตลอดเวลาทุกข์ที่ใกล้ตัวเราที่สุดก็คือทุกขเวทนาการที่เราพยายามหายใจอยู่ตลอดเวลาก็เพื่อเป็นการแก้ทุกข์เพราะหายใจเข้าอย่างเดียวร่างกายทนไม่ไหวมันก็ทุกข์ถ้าหายใจออกอย่างเดียวร่างกายก็ทนไม่ไหวมันก็ทุกข์ดังนั้นก็ต้องพยายามแก้ทุกข์ด้วยการพยายามหายใจเข้าและหายใจออกอยู่ตลอดเวลาพอเรานั่งสมาธิไปนานๆก็เริ่มปวดเมื่อยความทุกข์ก็เกิดขึ้นอีกก็ต้องหาทางแก้ทุกข์ด้วยการเปลี่ยนอิริยาบถพอลุกขึ้นเดินจงกรมเป็นเวลานานๆก็เกิดทุกขเวทนาอีกก็ต้องหาทางแก้ทุกข์ด้วยการเปลี่ยนอิริยาบถเมื่อเราเจริญภาวนามากๆขึ้นเราจะไม่เห็นแค่ทุกข์ทางร่างกายแต่เราจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในกายและใจนี้ล้วนเป็นของชั่วคราวทั้งหมดเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของทนอยู่ไม่ได้ภาวะแห่งการทนอยู่ไม่ได้นี่แหละคือความทุกข์ในชีวิตจึงเต็มไปด้วยของชั่วคราวเป็นของไม่เที่ยงโลกนี้จึงเต็มไปด้วยความทุกข์ความเบื่อหน่ายของปุถุชนคนธรรมดาทั่วไปคือเบื่อหน่ายในสิ่งที่ไม่ชอบเช่นเบื่อหน่ายอาหารในเมนูที่กินซ้ำซากภรรยาเบื่อหน่ายสามีที่มีความเจ้าชู้เป็นประเภทแบบเบื่ออยากเช่นเบื่อหน่ายอาหารเมนูนี้แต่หลังจากว่างเว้นไปเป็นเวลานานก็อาจกลับมาชอบเมนูนี้อีกเรียกว่าเบื่ออยากแต่สำหรับนักปฏิบัติกรรมฐานชั้นดีแล้วเมื่อเกิดปัญญามองเห็นว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ทำให้เกิดอารมณ์หนึ่งที่เรียกว่านิพพิทาหมายถึงความเบื่อในกองทุกข์คือการเบื่อหน่ายคลายความกำหนัดยินดีในสังขารด้วยการรู้แจ้งเห็นจริงว่าเป็นสิ่งน่าเบื่อเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่น่ายึดถือเป็นความเบื่อหน่ายด้วยปัญญาเป็นการเบื่อหน่ายแบบถาวรและเกิดขึ้นในทุกสังขารความเบื่อชนิดนี้จัดเป็นนิพพิทายานคือความอย่างรู้ด้วยความเป็นจริงในสังขารด้วยความเบื่อหน่ายในทางให้เกิดวิสุทธิมรรคแต่ก็มีข้อที่ควรระมัดระวังสำหรับผู้ที่เกิดอาการเบื่อมากๆ
อาจมีความคิดที่จะฆ่าตัวตายต้องใช้สังขารุเปกขายานซึ่งเป็นวิปัสสนาญาณที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในวิปัสสนาญาณทั้ง9เป็นตัวควบคุมเรื่องราวของพระภิกษุในสมัยพุทธกาลที่พยายามฆ่าตัวตายก็มีอยู่เช่นกันดังเรื่องราวของพระสัมปทาสะเถระพระศาสดาเมื่อครั้งประทับอยู่ในพระเชตวันได้มีกุลบุตรผู้หนึ่งในกรุงสาวัตถีฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดาแล้วบรรพชาได้อุปสมบทแล้วโดยสมัยอื่นอีกหมายความว่าภิกษุรูปนี้เคยได้บวชเรียนมาแล้วในอดีตชาติความเบื่อหน่ายในอดีตชาติกระสันขึ้นจึงคิดว่าชื่อว่าภาวะแห่งคฤหัสถ์ไม่ควรแก่กุลบุตรเช่นเราแม้การดำรงอยู่ในบรรพชาแล้วตายไปเป็นความดีของเราดังนี้แล้วก็เที่ยวคำนึงหาอุบายเพื่อมรณะของตนเรื่องนี้สะท้อนให้เราเห็นว่านิพพิทายานที่เคยเกิดขึ้นในการก่อนนั้นฝังอยู่ในดวงจิตเพียงเพราะได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดาก็เกิดความสลดใจจึงบรรพชาได้อุปสมบทเป็นภิกษุแล้วของเก่าในอดีตชาติก็ผุดออกมาคิดหาวิธีฆ่าตัวตายภายหลังวันหนึ่งภิกษุทั้งหลายสงน้ำแต่เช้าตรู่ทำภัตตกิจเสร็จแล้วพากันไปสู่วิหารเห็นงูพิษที่โรงไฟจึงช่วยกันจับงูนั้นใส่ไว้ในหม้อใบหนึ่งปิดฝาหม้อและพาออกจากวิหารฝ่ายภิกษุสัมปทาสะทำภัตตกิจเสร็จแล้วเดินผ่านมาเห็นภิกษุเหล่านั้นจึงถามว่านี่อะไรผู้มีอายุพวกภิกษุตอบว่างูผู้มีอายุพระสัพปทาสะจึงถามว่าจักทำอะไรด้วยงูนี้เมื่อภิกษุเหล่านั้นตอบว่าเราจักทิ้งมันพระสัพปทาสะจึงเกิดความคิดว่าเราจะฆ่าตัวตายด้วยการให้งูพิษนี้กัดจึงกล่าวว่านำมาเถิดกระผมจักทิ้งมันเองเมื่อรับหม้อจากมือภิกษุเหล่านั้นแล้วก็หลบไปนั่งในที่แห่งหนึ่งภิกษุนั้นก็เอามือล้วงลงในหม้อคนไปข้างโน้นคนไปข้างนี้งูก็ไม่ปรารถนาจะกัดท่านจึงตัดสินใจเปิดปากงูแล้วสอดนิ้วมือเข้าไปในปากงูก็ยังไม่ยอมกัดจึงคิดว่างูนี้ไม่ใช่งูพิษเป็นงูเรือนว่าแล้วก็ทิ้งงูนั้นไปเสียแล้วเดินกลับไปยังวิหารเมื่อภิกษุทั้งหลายเห็นพระสัมปทาสะเดินมาจึงถามว่าผู้มีอายุท่านทิ้งงูแล้วหรือพระสัพปทาสะอยู่ในอาการหงุดหงิดจึงตอบไปว่าผู้มีอายุนั่นไม่ใช่งูพิษนั่นเป็นงูเรือนเหล่าภิกษุก็โต้แย้งกลับมาว่าผู้มีอายุนั่นในงูพิษทีเดียวแผ่แม่เบี้ยใหญ่ขู่ฟู่พวกผมจับมันได้โดยยากเพราะเหตุไรท่านจึงว่าอย่างนี้พระสัพปทาสะก็ตอบโต้ไปว่าผู้มีอายุผมให้มันกัดอวัยวะบ้างสอดนิ้วมือเข้ามาในปากบ้างมันก็ไม่ยอมกัดเมื่อเหล่าภิกษุได้ฟังคำนั้นแล้วก็พากันนิ่งเสียเพราะไม่เข้าใจในการกระทำของพระสัพปทาสะภิกษุรูปนี้จะกระทำการมรณะแก่ตนเองสำเร็จหรือไม่เรื่องราวจะดำเนินต่อไปเช่นไรติดตามรับชมได้ในตอนต่อไปขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์เป็นธรรมทานขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ